เสด็จสู่สวรรคาลัยทั้งสองพระองค์แล้วล่ะคุณครับขึ้นเรือเถิดครับข้าพเจ้าอยากจะพบกับบุษบาไม่มีเรือนเจ้าพระยาพิชัยอีกต่อไปแล้วล่ะคุณพระไม่มีบุษบาหรือแม้แต่ทองหยิบด้วยเรือนศักดิ์สิทธิ์นี้ได้หายไปจากโลกนี้แล้วพร้อมกับกรุงศรีอยุธยาคงเหลืออยู่แต่เรานี่แหละคุณหลวงขอรับกองทหารลาดตระเวนของพม่ากำลังมุ่งตรงมาทางนี้แล้วขอรับรีบเดินทางไปสมทบกับพญาตากยังเมืองจันเถิดคุณพระคุณหลวงรีบพาคุณพระออกจากกำแพงเมืองเถิดขอรับกับผมจะล่อกองทหารลาดตระเวนของพวกมันไปทิศหนึ่งเราจะรีบตามไปสมทบโดยด่วนขอรับขอให้พระคุ้มครองนะชอบรีบไปเถิดคุณพระและนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่พี่ได้เห็นนายชอบนายชอบทุกทหารพม่าฆ่าตายที่ศาลหน้าเรือนนั่นแหละเจ้าค่ะคุณพ่อเจ้าขาเช้าตรู่แล้วเจ้าค่ะสมควรแก่เวลาที่ทุกท่านจะต้องกลับสู่ปัจจุบันชาติแล้วทำไมฉันถึงมีความรู้สึกว่าลมที่เรือนี้พัดมาอย่างเย็นกายและเย็นใจกว่าที่อื่นแถมยังมีกลิ่นหอมอีกด้วยใช่ไหมเจ้าคะคุณพระราตรีนั้นจะมืดมิดแต่ก็ยังมีกลิ่นของดอกราตรีที่ทำให้จิตใจของคนเรานั้น
ได้เบิกบานสำราญใจซึ่งไม่ต่างอะไรไปจากเสียงครุ่ยของคุณพระที่ลอยมาตามสายลมในทุกค่ำคืนที่ดิฉันรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจเลยบุษบาแล้วเธอก็มาหาฉันทั้งในโรงละครและในสระน้ำซึ่งดิฉันไม่สามารถมองเห็นกายหยาบของคุณพระได้เลยที่แท้นายวายุก็คือคุณพระพิมานนี่เองคุณต้องหยิบสงสัยอยู่แล้วเชียวบุษบาหนีไปกับฉันเถอะตอนนี้ใครๆก็หนีออกจากเมืองจนแทบจะหมดสิทธิ์แล้วฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วบุษบาเธอค่ะบุษบาสมเด็จย่ารับสั่งเสมอว่าน้ำตาเท่านั้นที่จะบรรเทาความทุกข์ของคนเราได้เธอค่ะองค์ทูลกระหม่อมฉันถึงจำอะไรอะไรในเรือนนี้ไม่ได้เลยเราทุกคนต่างก็ได้ชดใช้กรรมในชาติภพที่แล้วอย่างหมดสิ้นแล้วเพคะเหลือไว้แต่เพียงความทรงจำฉันไปก่อนนะคุณทองหยิบเจ้าค่ะคุณพระพิมานเจ้าขาเรือนเจ้าพระยาพิชัยหายไปอีกแล้วแต่ไม่มีวันหายไปจากความทรงจำของเราดิฉันขอบพระคุณอาจารย์อาคมเป็นอย่างสูงนะคะที่เป็นผู้เชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเรือนนั้นได้อย่างมหัศจรรย์ที่สุด
รากลับกันเถอะจ้ะเราคงจะต้องมีอะไรหลายต่อหลายอย่างที่จะต้องคิดที่จะต้องทำกันนี่เราเป็นอะไรกันแน่ครับพี่พิมานผมชักจะงงๆพี่ก็งงเหมือนกันวายุจะเป็นอะไรหรือเคยเป็นใครมันไม่สำคัญหรอกหลานรักภาระหน้าที่ที่เราพึงจะต้องกระทำในฐานะคนไทยที่เกิดมาบนแผ่นดินไทยนี่แหละสำคัญที่สุดจากเธอไป
ติดกับคำคำนี้ติดอยู่ในคำว่าเราจบกันกลางความรักจากกันกลางความล้มที่เหลือก็คงมีแต่ความเหงาแค่ลมพัดลมเป่าแค่ลมปัดเบาๆความรัก